จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วอีสานนะเนี่ยใส่ข้าวคั่วแล้วหอมว่ะหอมไหม หอมครับ เนาะ ข้าว จะใส่ข้าวคั่วแล้วหอมเลยกลับมาอีกแล้วคลิปนี้ไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะเรามีเห็ดอยู่ครับ บ้านนี้สะสมเห็ดเหลือเกินเห็ดบ่อยๆ กินเนื้อสัตว์น้อยครับ แต่วันนี้เราจะเอาแบบเห็ดผสมกับเนื้อสัตว์เลยนะฮะลองดูซิว่าถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะเห็ดก็มีโปรตีนเนื้อไก่ก็มีโปรตีนจะบอกว่าเทปนี้เน้นโปรตีนเพราะมนุษย์เราไม่ว่าจะเป็นวัยแรกเขาเรียกแรกแย้มนะครับวัยรุ่นนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีโปรตีนเพื่อที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วอย่าคิดว่าคนวัยอย่างเราจะไม่จำเป็นต้องใช้โปรตีนเพราะกล้ามเนื้อมันจะไว้ใช้พยุงเส้นเอ็นต่างๆนะฮะโรคที่คนแก่เป็นนะครับหลังค่อมเส้นองค์ยึดอะไรเนี้ยแสดงว่าโปรตีนน้อยไปเป็นช่วงวัยที่เราจะต้องลดแป้งและเพิ่มโปรตีนนะครับดังนั้นวันนี้โปรตีนมาเลยจ้าลุยเราก็ได้แล้วนะครับหมักไว้อย่างนี้นิดนึงประมาณสัก5 นาที10 นาทีให้ข้าวคั่วนะครับมันบานเม็ดนิดนึงแล้วมันก็จะเริ่มเกาะกันก็คิดอยู่เมื่อกี้นี้ว่าจะใช้แป้งอะไรดีเนาะเขาใช้แป้งกันแต่ว่าเราว่าข้าวคั่วมันหอมเวลาที่มันถูกทอดด้วยน้ำมันอ่ะตอนนี้มันเริ่มเห็นไหมมันเริ่มมีความหนืดแล้วครับแต่ว่าเวลาที่เราจะปั้นลูกเนี่ยครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราลงกระทะปุ๊บมันก็เป็นก้อนของมันเองมันก็เป็นก้อนของมันเองโอเคไหม มาปั้นกันเลยลื่นแล้วเหรอไม่ต้องจิ้มอะไรนะซูมหน้าลูกได้เลยนะอะไรนะครับฮะ อะไรอ่ะข้าวหุง ชอบเลยมันดีมาก
นัวไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อยแล้วอ่ะ ไก่นี่มันหอมจริงๆเข้ากับเห็ดด้วย อือหืออร่อย จริงเย็นนอกอุ่นใน เห็ดสุกครับ อุ้ยมันหอมทะเล่าอือหือ อืมคือเห็ดเนี่ยเวลาเอามาทอดแล้วนี่มันอร่อยจริงเลยนะฮะ โดยไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวทำอย่างอื่นนะเมนูต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ง่ายๆมากๆไอ้นี่ไม่ได้ผสมนะ แต่อันเนี้ยไว้จิ้มนะครับน้ำจิ้มแจ่วอีสานของน้องพรเอาไว้จิ้มส่วนอันเนี้ยส่วนผสมหลักเลยก็คือ มันใส่อะไรก็อร่อยบอกตรงๆ อันนี้อีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับบอกแล้วครัวอีซี่ก็ต้องง่ายไม่ง่ายไม่ทำที่ครัวเนี้ย ร่างกายจำเป็นต้องมีไขมันเพื่อเอาไปแตกวิตามินนะครับโอ้โหความรู้เยอะแยะไปหมดบ้าบอ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะ คลิปง่ายๆแบบนี้อาหารที่ทำได้เองง่ายๆแบบนี้ต้องขอบคุณส่วนผสมหลักของเรานะฮะเพราะถ้าไม่มีเจ้านี่โอ้โหสุกัญญาทำเองนี่สงสัยจะอร่อยยากต้องหากระเทียมหาอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะมีนี่อย่างเดียวจบแล้วง่าย ขอบคุณมากที่ติดตามชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือไม่ก็คอมเมนต์กันเอาไว้ชื่นใจที่สุดครับพระเจ้าอวยพรครับ อย่าลืมนะว่าโปรตีนต้องมีนะจ๊ะแม้ว่าจะแก่แล้วก็จำเป็นต้องใช้โปรตีนมากๆครับอยากผิวดีกินไขมันเล็กน้อยต้องเป็นไขมันดีนะโอเคขอบคุณครับเจ้าอวยพรครับ